สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงรองเท้าที่ทนทานเบาและใส่สบายแถมยังมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจนผมต้องซื้อซ้ำเป็นครั้งที่2จากแบรนด์สปาวะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยอย่าลืมกด Subscribe ก่อนรับชมนะครับเรามาพูดถึงประวัติแบรนด์สักเล็กน้อยนะครับโดยเจ้าของแบรนด์ของเขานะครับได้ค้นพบโรงงานที่หายสาบสูญไปในช่วงยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับช่วงปี1950นะครับโดยที่ในสมัยนั้นเนี่ยจะมีการทำรองเท้าแบบดั้งเดิมและเป็นเอกลักษณ์นะครับซึ่งจะแฝงอยู่ในรองเท้าที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับซึ่งโรงงานนั้นนะครับตั้งอยู่ในประเทศสโลวาเกียนะครับก็เป็นที่มาของแหล่งผลิตรองเท้าคู่นี้โรงงานนั้นก็เป็นต้นกำเนิดของแบรนด์สปาวะนะครับที่ทำรองเท้าด้วยคุณภาพแบบดั้งเดิมและรายละเอียดที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของรองเท้าคู่นี้ก็ได้เริ่มขึ้นนะครับโดยเรามาเริ่มดูที่รองเท้ากันเลยนะครับผมขอแกะป้ายออกก่อนแป๊บหนึ่งนะโดยแน่นอนว่าผู้ที่นำเข้ารองเท้าคู่นี้ก็จะเป็น Ponto Denim นะครับก็จะเป็นร้านที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วในประเทศไทยนะครับมาเริ่มที่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดนะครับก็คือตัวยางรองเท้านะครับโดยตัวยางของเขานะครับจะมีขีดแบ่งครึ่งตรงนี้แล้วก็จะมีลายพร้อมกับสีดำๆที่เป็นเหมือนรอยไหม้นะครับเนื่องจากกรรมวิธีการผลิตแบบดั้งเดิมนะครับเขาจะมีแม่พิมพ์เหล็กนะครับแล้วก็จะใส่ยางลงไปแล้วเวลาแม่พิมพ์เนี่ยประกบกันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดรอยที่เป็นเอกลักษณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับโดยวิธีการนี้เขาเรียกว่าการวอลคาไนท์นะครับซึ่งเป็นการที่ไม่ใช้กาวเชื่อมรองเท้ากับผ้าแคนวาสด้านบนนะครับแต่ใช้ความร้อนประกบกันเชื่อมลงไปเลยตามขอบของรองเท้านะครับโดยการวอลคาไนท์อย่างเงี้ยมันก็จะได้เอกลักษณ์และซิกเนเจอร์ที่ทำให้ค่อนข้างทนทานใส่สบายแถมยังมีน้ำหนักเบานะครับดีเทลที่มันดำๆตรงนี้แล้วก็รอยตรงนี้มันก็เกิดจากการความร้อนของตัวแม่พิมพ์ในเวลาที่เชื่อมกันกับรองเท้าหล่อออกมาเป็นตัวยางหรือรองเท้าแบบนี้นะครับผมจะให้ดูเท็กเจอร์รอบๆนะครับจะเป็นลักษณะนี้ขึ้นมานิดนึงจะมีรูระบายอากาศบริเวณนี้3รูนะครับด้านหน้าชัดๆก็จะเป็นลักษณะนี้รอยที่เชื่อมมันก็จะได้ความดิบๆแบบนี้นะครับกลิ่นอายนี่ก็จะมาจากยุคนั้นเลยนะครับส่วนลายที่พื้นรองเท้านะครับส่วนตัวผมค่อนข้างชอบมากเลยมันจะเป็นลายแบบคลาสสิกคล้ายๆกับแบบยางรถยนต์หน่อยๆอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไซส์รองเท้านะครับซึ่งไซส์ของเขาค่อนข้างใหญ่นะครับก็แนะนำให้ไปลองเองจะดีกว่านะครับอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่กับไซส์ทั่วไปของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับตรงนี้เขาก็จะเขียนว่า Premium Spawat Product นะครับเรามาดูที่ส่วนผ้าใบข้างบนนะครับตัวนี้นะครับเขาจะมีมา2รุ่นนะครับก็จะมีรุ่นนี้นะครับเรียกว่ารุ่นมิดนะครับกับอีกตัวหนึ่งจะเป็นรุ่นโลนะครับข้อมันจะสั้นกว่านี้นะครับมาดูดีเทลงานปักนะครับก็จะมีรอยปักผ้าแคนวาสนะครับตัวนี้เนี่ยสีจะออกน้ำตาลครีมๆหน่อยชื่อว่าสีกากีนะครับลายก็จะเป็นแบบคลาสสิกใส่ได้เรียบเลยนะครับตัวรูรองเท้านะครับจะมาด้วยกัน8รูนะครับขึ้นมาถึงด้านบนข้อเท้าเรานะครับพอมาที่ตัวป้ายนะครับผมค่อนข้างชอบป้ายตัวนี้มากนะครับมีความคลาสสิกมีเลเบลปักแบบง่ายๆนะครับเขียนโลโก้แบรนด์ไว้ตรงนี้นะครับอีกข้อสังเกตนะครับรุ่นใหม่ๆในเว็บเนี่ยเขาจะเปลี่ยนป้ายเป็นแบบว่ามินิมอลมากขึ้นโมเดิร์นมากขึ้นนะครับแต่ส่วนตัวผมก็ชอบตัวรุ่นเก่าตัวนี้ที่มันคงเอกลักษณ์ไว้ค่อนข้างดีนะครับพอเราพลิกมาที่ลิ้นรองเท้าด้านในนะครับจะเขียนไว้เลยนะครับจะมีเลขไซส์ที่สำคัญคือคู่นี้ Make in Slovakia นะครับก็คือเป็นต้นกำเนิดของโรงงานดั้งเดิมที่ผมกล่าวไปตอนแรกนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น Made ภายใต้ Authority ของ Spawat Industry นะครับก็จะเขียนเลเบลไว้ตรงนี้ทีนี้มาดูที่เชือกรองเท้านะครับเชือกรองเท้าเขาจะเป็นสีเดียวกับรองเท้าเลยนะครับคือสีกากีนะครับรองเท้าของเขาก็จะเป็นเชือกแบนๆนะครับมีความนุ่มค่อนข้างดีนะครับตรงนี้ก็จะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับก็จะเป็นเหมือนปลายเชือกรองเท้าทั่วไปนะครับก่อนจะไปกันต่อฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับตัวด้านในมันจะมีแบรนด์โลโก้อีกทีหนึ่งนะครับ Spawat แล้วก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์กลมๆแล้วก็มีเหมือนรูปตัว S อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะมาดูด้านในให้ดูนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยเขาจะมียางที่เหมือนจะรับน้ำหนักตรงอุ้งเท้าของเราได้ค่อนข้างดีนะครับพอดึงออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับแคนวาสเชื่อมกับตัวยางด้วยความร้อนแบบง่ายๆดั้งเดิมกลิ่นอายแบบวินเทจมากๆเลยนะครับโดยผมขอพูดถึงประสบการณ์ในการใส่รองเท้าคู่นี้นะครับจริงๆสมัยผมขึ้นมหาลัยเนี่ยผมมีรองเท้าคู่นี้สีนี้แล้วก็เป็นข้อสูงรุ่นมิดแบบนี้เลยนะครับก็คือเหมือนกันเด็กตอนนั้นเนี่ยก็ใส่จนเรียกว่ารู้เลยว่ามันค่อนข้างทนทานมาก
ไม่มีอะไรแบบเสียหายเลยที่จะมีข้อสังเกตนิดนึงก็อาจจะเป็นตรงปลายเนี่ยที่มันเป็นข้อสูงเวลาเราใส่ผมจะไม่ค่อยชอบถอดเชือกรองเท้าแบบทั้งหมดเท่าไหร่ก็จะดันทุลังใส่ดึงตรงนี้มันก็จะมีลุยๆแถวแค่ตรงนี้นิดนึงนอกนั้นเนี่ยพื้นรองเท้าเนี่ยในความทรงจำคือค่อนข้างทนทานมากและสาเหตุที่ผมซื้อคู่นี้เนี่ยเนื่องจากเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองเนี่ยผมอยากเอารองเท้าคู่นี้กลับมาใส่เพราะว่ามันก็ผ่านมาเป็น10 ปีได้แล้วแต่ว่าก็กลับไปหาไม่เจออาจจะเป็นช่วงที่ย้ายหอหรือว่าเรียนจบแล้วมันหายไปนะครับแล้วบังเอิญช่วงปีใหม่พอดีผมไปเจอรองเท้าคู่นี้ออนเซลอยู่ที่พอนโตออริจินอลนะครับได้มาในราคาไม่ถึง1,000 บาทจากราคาเต็ม 3,000 กว่าบาทก็ไม่ต้องคิดเลยหยิบมาจ่ายตังค์แล้วก็เอากลับบ้านทันทีโดยสิ่งที่สำคัญของรองเท้าคู่นี้นะครับคือถ้าคุณไปที่ร้านแล้วคนขายเขาไม่ได้ทำแบบนี้ให้ดูคือคุณไปไม่ถึงนะครับนั่นก็คือการงอรองเท้าอย่างนี้นะครับการบิดไปบิดมาอย่างนี้นะครับด้วยความที่มันทำมาด้วยเอกลักษณ์ดั้งเดิมยางความทนทานความร้อนในการเชื่อมเนี่ยมันจะได้ฟีลลิ่งอย่างนี้ใส่สบายทนทานแล้วนอกจากความทนทานในการใส่เนี่ยคือมันเป็นรองเท้าที่สบายมากๆนะครับถ้าเพื่อนใส่แล้วมันไม่เบานะครับเพื่อนเอารองเท้ามาเคลื่อนใส่ผมได้เลยสำหรับผมคือใส่ไปแล้วมันฟีลลิ่งสบายมากเลยเนื่องจากมันไม่มีกาวอย่างที่ผมบอกไปก็คือมันมีแค่ยางกับผ้าใบตรงนี้เลยมันทำให้ลดน้ำหนักไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วไอ้ตรงตัวยางด้านในที่ผมโชว์ไปว่ามันซัพพอร์ตตรงอุ้งเท้าเนี่ยเหมือนมันจะน้อยนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างสบายเลยเดินใส่อะไรได้สบายมากเลยคู่นี้โดยรุ่นนี้เนี่ยเขาก็มีสีสันอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีที่มันอ่อนกว่านี้เป็นสีอีกลูนะครับก็จะขาวๆแต่ว่าเชือกเนี่ยก็จะเป็นสีนี้มันจะตัดกับเชือกนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วมันก็จะมีพวกสีที่มันเป็นสีเกรย์สีออกน้ำเงินหน่อยๆนะครับหรือว่าสีดำไปเลยก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นสีสันสีเหลืองอะไรเงี้ยก็มีก็ลองไปดูได้นะครับซึ่งที่ผมสังเกตมานะครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยเหมือนว่าเขาจะเริ่มลดรุ่นนี้ออกไปจากร้านแล้วนะครับก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็อาจจะลองเช็คกับร้านดูอีกทีว่ายังเหลืออยู่ไหมนะครับเนื่องจากรุ่นนี้เนี่ยมันก็อยู่มาเป็น10 ปีได้แล้วในประเทศไทยนะครับก็ถ้าใครชอบหรือว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ได้เลยนะครับฝาก Subscribe ไลค์แชร์แล้วก็ดูคลิปอื่นๆในช่องให้ผมหน่อยนะครับแล้วตอนนี้ช่องเราก็มีซุปเปอร์แตงแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถกดสมัครกันได้เลยนะครับแล้วถ้าใครสนใจก็ฝากกดลิงก์สินค้าข้างใต้คลิปด้วยนะครับวันนี้ก็ไปเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย